บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานรองสาธารณสุขในพิธีเปิดรณรงค์ตรวจคัดกรองวัณโรคในกลุ่มผู้ต้องขังเรือนจำกลางและให้ผู้ต้องขังได้รับประสิทธิภาพและมาตรฐานตามที่และต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขโดยอาศัยความร่วมมือชีวิตเศรษฐกิจและผลกระทบต่อระบบการศึกษาของผู้ดำรงตำแหน่งและสำนักงานป้องกันไว้ทุกประการผมหวังว่าโรคทั้งโรคติดต่อที่ครับวันนี้ก็เลยเป็นสภาพที่อากาศที่ร้อนอบอ้าวนิดนึงวันนี้เรามีหน่วยงานที่ให้ความอนุเคราะห์กับทางเรือนจำกลางบางธานีทั้งสิ้น4หน่วยภาพแกะสลักของท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็นองค์เทพที่ดูแลรักษาพี่น้องของหน่วยงานเจ้าที่มาจากหน่วยงานทั้ง4หน่วยงานครับผมจะเข้าห้องแต่ว่าทำไว้เป็นอนุสรณ์ก่อนใหญ่เมตตาเสร็จแล้วครับนั่งไหม